ก็น่านอนมากเลยโอ้ยบรรยากาศดีสวัสดีวันนี้ก็จะมาเก็บบรรยากาศฝนตกที่ชนบทแบบมันดีมากอากาศมันดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศมันแบบน่านอนขนาดไหนน่านอนมากไม่น่าตื่นขึ้นมีความสดชื่นมากต้นไม้อะไรเขียวไปหมดเลยนะสดชื่นมีน้ำขอจิบกาแฟท่ามกลางเสียงนกเสียงไก่เสียงฝนตกนะคะมีถาดหินเล็กน้อยแล้วก็อันนี้เป็นที่จิบกาแฟท่ามกลางเสียงนกเสียงไก่ชนบทบ้านนอกมันก็จะดีอย่างนี้อากาศมันดีมากเลยเราก็ดื่มด่ำบรรยากาศไปกับปลาตัวน้อยๆซึ่งอ่างใหญ่มากไปทำงานท่ามกลางบรรยากาศที่น่านอนมากตัวเนี้ยคือแบบที่ชนบทก็น่านอนมากเลยแต่กับกระซังมันถอดเนาะก็อดเอามันเป็นอย่างที่ต้องเฮ็ดงานอ่ะถูกปะบรรยากาศดีเวลาที่ฝนตกมันแบบมันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มากเลยตอนนี้ก็คือแบบต้นไม้เขียวตามข้างถนนอ่ะต้นไม้เขียวแบบเขียวน่ามองอ่ะมันดูสบายตาดีอ่ะสบายตามากเลยทำให้แบบรู้สึกสดชื่นรู้สึกตื่นตอนเช้าแล้วอากาศมันดีแล้วก็ทำให้แบบว่าร่างกายมันสดชื่นเวลาไปทำงานหรือว่าเวลาไปเรียนอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่ามันดีอ่ะร่างกายมันดีอ่ะมันเขียว